ภาพของคนงานที่กำลังลำเลียงปลาชนิดต่างๆลงมาจากเรือประมงที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงท่าเทียบเรือคือความคึกคักที่สามารถมองเห็นได้ทุกวันในช่วงสายๆนี่คือท่าเทียบเรือประมงหรือสะพานปลาที่จังหวัดปัตตานีจุดศูนย์รวมอาหารทะเลสดๆที่เพิ่งขึ้นมาจากเรือในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะที่คนงานกำลังคร่ำเคร่งกับการทำงานนั้นเท่าแก่เรือก็กำลังวุ่นอยู่กับการนับปริมาณปลาที่จับได้ในวันนี้คุณวรรณดาแย้มสะอาดเจ้าของเรือประมงเล่าให้ทีมงานของเราฟังว่าเรือประมงขนาดเล็กเท่าที่เห็นลำนี้จะออกทะเลเพื่อหาปลาครั้งหนึ่งกินเวลาประมาณ 4-5 วันซึ่งจำนวนและปลาที่สามารถจับได้ก็ขึ้นอยู่กับโชคและฤดูกาลโดยปัจจุบันอาชีพการทำประมงก็ยังสามารถอยู่ได้แต่อาจจะไม่ดีมากนักเมื่อเทียบกับอดีตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าลมมันมาประจำแบบเมื่อสมัยก่อนใช่ไหมลมนี่มันจะปีง2 ครั้งแต่คราวนี้นี่มันมาบ่อยพอบ่อยแล้วทีนี้ประมงเหลือก็ลมมาเหลือก็ต้องจอดทำการประมงไม่ได้ใช่ไหมแล้วตอนนี้เนี่ยแบบเนี้ยน้ำเชี่ยวอีกแล้วน้ำขุ่นทำประมงไม่ได้ไม่คุ้มเพราะว่านี่เหลือจันออกไปนี่นะขาดทุน3 เดือนและเสมอทุนไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าของเหลือจันมันเหลือรุ่นใหญ่ใช่ไหมเหลือรุ่นใหญ่แต่หุ้ยมันแรงเข้ามาขาย4-5 แสนนี่เสมอทุนแล้วเพราะเหลือจันแต่หุ้ยเยอะสำหรับเรื่องของคนงานนั้นเจ้าของเรือประมงรายนี้ก็บอกว่าในกิจการประมงก็อย่างที่รู้ว่าแรงงานไทยไม่ค่อยนิยมหรือสนใจที่จะทำอาชีพนี้ดังนั้นจึงต้องอาศัยแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาหรือกัมพูชาเป็นหลักโดยเฉพาะเรือประมงของเธอนั้นจะมีแรงงานจากกัมพูชากว่า90%ซึ่งที่ผ่านมาแม้ว่าจะต้องเสียทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานแต่ก็ได้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายทุกประการเพราะว่าทำถูกต้องหมดทุกอย่างเหลืออะไรใบอะไรตาอะไรก็ถูกต้องหมดการหาแรงงานมายากไหมฮะตอนนี้ยากไหมก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าเหลือนี่พอคิดบัญชีจริงก็จอ2 เดือนใช่ไหม2 เดือนรอ2 เดือนนี่ก็มันรอนี่ทำMOUมันช้าไงนะว่า2 ที 3 ลำ 1 ที 3 เดือนพอจะได้ออกถ้ารอลูกน้องทำMOUนี่แหละมันช้าบางลำก็ไม่ได้ลูกน้องนะแล้วบางทีเราได้ลูกน้องมาเนี่ยเราเลี้ยงลูกน้องเนี่ย2 เดือนกว่าเนี่ยทำรอMOUพอจะเสร็จเนี่ยลูกน้องหายการทำประมงถือว่าเป็นธุรกิจที่นำรายได้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของจังหวัดปัตตานีมาตั้งแต่อดีตด้วยจำนวนเรือหาปลาและแรงงานเป็นจำนวนมากทำให้แพปลาที่ปัตตานีแห่งนี้มีความสำคัญต่อการกระจายเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของจังหวัดการที่ภาครัฐออกกฎหมายควบคุมแรงงานต่างด้าวผู้ประกอบการอาจจะมองว่าทำให้เกิดความล่าช้าในการดำเนินธุรกิจแต่เมื่อออกมาเป็นกฎหมายแล้วทุกฝ่ายก็จะต้องปฏิบัติตามซึ่งแน่นอนว่าทั้ง2 ฝ่ายก็จะต้องหาทางออกร่วมกันเพื่อประโยชน์ทางการค้ารวมทั้งเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินการในระเบียบกฎหมายต่อไป